ห้ามเหยียบธรณีประตู อย่าเอาหัวโขนจากโลกภายนอกเข้ามาทำร้ายคนในบ้าน เคยไหมคะที่คุณสวมบทบาทจากที่ทำงานกลับมาถึงบ้านด้วยเอาตำแหน่งหัวหน้างานมาใช้กับคนรักเอากฎเกณฑ์ของออฟฟิศมาบังคับใช้กับครอบครัวหรือนำพาความเคร่งเครียดจากโลกภายนอกเข้ามาปกคลุมบรรยากาศที่เคยอบอุ่นภายในบ้านโดยไม่รู้ตัวว่าเรากำลังเหยียบย่ำเส้นแบ่งที่เปราะบางที่สุดเส้นที่เรียกว่าความสงบสุขคนโบราณมีข้อห้ามหนึ่งที่สืบทอดกันมาเนิ่นนานและอาจจะฟังดูเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับบ้านสมัยใหม่นั่นคือห้ามเหยียบธรณีประตูหลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงความเชื่องมงายแต่ทว่าภายใต้ข้อห้ามเรียบง่ายนี้กลับซ่อนกุศโลบายอันลึกซึ้งเกี่ยวกับการใช้ชีวิตการเคารพพื้นที่และการรักษาความสัมพันธ์เอาไว้วันนี้โบราณว่าไว้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของอาคินหัวหน้าทีมหนุ่มไฟแรงที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่กลับกำลังล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่าในสนามรบที่เรียกว่าบ้านเขาไม่เคยรู้ตัวเลยว่าทุกย่างก้าวที่เขากลับเข้าบ้านในแต่ละวันเขากำลังเหยียบย่ำธรณีประตูทั้งทางกายและทางใจจนเส้นแบ่งแห่งความสุขของครอบครัวใกล้จะขาดสะบั้นลงเต็มทีอาคินคือภาพสะท้อนของคนหนุ่มยุคใหม่ที่ประสบความสำเร็จเขาดำรงตำแหน่งหัวหน้าทีมฝ่ายกลยุทธ์ของบริษัทเทคโนโลยีที่เติบโตอย่างรวดเร็วในโลกของการทำงานอาคินคือฉลามเขาเฉียบคมดุดันตัดสินใจรวดเร็วและคาดหวังประสิทธิภาพสูงสุดจากลูกทีมเสมอคำพูดของเขาคือประกาศสิทธิ์บรรยากาศในห้องประชุมที่เขาเป็นประธานนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมเสมอมาเขาภูมิใจในบทบาทผู้นำของตัวเองเขาคิดว่าการเป็นคนเด็ดขาดและตรงไปตรงมาคือคุณสมบัติที่ดีที่สุดที่เขามีแต่ปัญหาคืออาคินไม่เคยถอดหัวโขนของการเป็นหัวหน้าทีมออกเลยแม้แต่ตอนที่เขาก้าวเท้ากลับเข้ามาในคอนโดหรูกลางเมืองที่มีฟ้าภรรยาสาวที่อ่อนโยนและน้องต้นกล้าลูกชายวัย5 ขวบรออยู่เย็นวันนั้นอาคินกลับมาถึงบ้านด้วยอารมณ์หงุดหงิดขุ่นมัวการเจรจากับลูกค้ารายใหญ่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเขาก้าวเท้าเข้าห้องมาโดยไม่ทันได้มองหน้าภรรยาที่ยืนยิ้มรอรับอยู่สิ่งแรกที่สายตาคมกริบของเขาจับจ้องคือของเล่นของลูกชายที่วางกระจัดกระจายอยู่บนพื้นห้องนั่งเล่นฟ้าทำไมปล่อยให้บ้านรกแบบนี้ล่ะน้ำเสียงของเขาไม่ใช่การถามแต่คือการตำหนิพี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอยากกลับมาเจอสภาพแวดล้อมที่มันผ่อนคลายไม่ใช่เหมือนสนามเด็กเล่นแบบนี้มันไม่มีประสิทธิภาพเลยคำว่าไม่มีประสิทธิภาพเหมือนเข็มเล่มเล็กที่ทิ่มลงกลางใจของฟ้าเธอทำงานฟรีแลนซ์จากที่บ้านและดูแลลูกชายไปด้วยตลอดทั้งวันรอยยิ้มของเธอจางหายไปทันทีฟ้ากำลังจะเก็บค่ะพอดีต้นกล้าเพิ่งจะหลับไปเมื่อกี้นี้เองก็ควรจะจัดการให้เรียบร้อยก่อนพี่กลับมาสิอาคินยังไม่หยุดเขาเดินไปที่โต๊ะกินข้าวเห็นกับข้าวที่ฟ้าตั้งใจทำวางรออยู่วันนี้มีอะไรกินเขาถามเสียงเรียบแกงเลียงกุ้งสดค่ะฟ้าเห็นพี่คินบ่นว่าอยากกินผักเยอะๆอาคินขมวดคิ้วแกงเลียงเหรอพี่เหนื่อยมาอยากกินอะไรที่มันหนักท้องกว่านี้หน่อยนี่มันดูจืดชืดไปนะเขาพูดออกมาโดยไม่คิดก่อนจะทิ้งตัวลงบนโซฟาแล้วหยิบมือถือขึ้นมาไถดูอีเมลจากที่ทำงานทันทีทิ้งให้ฟ้ายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นกับข้าวที่เย็นเชือดและหัวใจที่เริ่มเย็นชานี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่เป็นอีกครั้งในหลายครั้งที่อาคินนำเอาไม้บรรทัดจากโลกของการทำงานมาวัดทุกอย่างในบ้านเขาประเมินความเรียบร้อยของบ้านเหมือนตรวจโปรเจกต์ตรวจสอบเมนูอาหารเหมือนเช็ค KPI และพูดคุยกับภรรยาเหมือนสั่งงานลูกน้องโดยลืมไปว่าบ้านไม่ใช่ออฟฟิศและครอบครัวก็ไม่ใช่ทีมงานคืนนั้นฟ้าไม่ได้พูดอะไรกับเขาอีกเธอพาลูกเข้าห้องนอนไปเงียบๆทิ้งให้อาคินอยู่กับแสงสีฟ้าจากหน้าจอและความเงียบงันที่เริ่มทำงานของมันความเงียบที่บอกว่าเขากำลังผลักไสคนที่รักเขาที่สุดออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆด้วยมือของเขาเองเช้าวันศุกร์อาคินตื่นมาไม่พบฟ้าและลูกชายอยู่บนเตียงเขาเพียงพบกระดาษโน้ตที่วางไว้บนโต๊ะ
ฟ้าจะพาน้องต้นกล้าไปบ้านคุณพ่อที่อยุธยาสัก2-3 วันนะคะ อยากให้ลูกไปเปลี่ยนบรรยากาศหัวใจของอาคินกระตุกวูบเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนบรรยากาศแต่มันคือการหลบหนีจากบรรยากาศที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเองความโกรธปะทุขึ้นมาชั่วแวบทำไมต้องทำเรื่องให้มันยุ่งยากแต่ก็ตามมาด้วยความรู้สึกหวงในอกด้วยบ้านที่ไม่มีเสียงหัวเราะของลูกไม่มีรอยยิ้มของภรรยามันช่างว่างเปล่าเหลือเกินหลังจากทำงานแบบไม่เป็นสุขมาตลอดทั้งวันในที่สุดอาคินก็ตัดสินใจเขาต้องไปตามพวกเขากลับมาเย็นวันนั้นเขาก็ขับรถมุ่งหน้าสู่อยุธยาเมืองเก่าที่ชีวิตเคลื่อนไปอย่างเชื่องช้าตรงกันข้ามกับโลกของเขาอย่างสิ้นเชิงพ่อของเขาเป็นข้าราชการบำนาญใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบในบ้านไม้สักทรงไทยโบราณริมน้ำที่ตกทอดกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าเมื่ออาคินไปถึงเขาเห็นพ่อกำลังนั่งซ่อมบานประตูไม้อยู่ที่ชานเรือนน้องต้นกล้ากำลังวิ่งเล่นไล่จับแมลงนอนอยู่บนสนามหญ้าส่วนฟ้านั่งมองลูกชายอยู่เงียบๆด้วยแววตาที่เศร้าส้อยอาคินจอดรถแล้วเดินตรงขึ้นเรือนไปด้วยความรีบร้อนตามสัญชาตญาณของคนเมืองที่ไม่เคยอยู่นิ่งและในจังหวะที่เขาก้าวเท้าขึ้นบันไดขั้นสุดท้ายเท้าของเขาก็เหยียบลงไปเต็มๆบนแผ่นไม้หนาที่ขั้นระหว่างชานเรือนกับพื้นบันไดหรือที่เรียกว่าธรณีประตูเดี๋ยวก่อนอาคินเสียงทุ้มแต่ทรงพลังของพ่อดังขึ้นอาคินชะงักพ่อของเขาวางสิวในมือลงแล้วมองมาที่เท้าของเขาแล้วบอกว่าโบราณท่านว่าไว้ห้ามเหยียบธรณีประตูอาคินมองตามสายตาพ่อแล้วก็ถอนหายใจโธ่พ่อนี่มันยุคไหนแล้วผมไม่ถือเรื่องพวกนี้หรอกเขาพูดด้วยน้ำเสียงติดจารำคาญนิดๆพ่อของเขาสายหน้าช้าๆมันไม่ใช่แค่เรื่องถือหรือไม่ถือหรอกไอ้ลูกชายแต่มันคือเรื่องของความเคารพและการรู้จักเส้นแบ่งคำว่าเส้นแบ่งทำให้หัวใจของอาคินสะท้านมันคือคำที่เขากำลังครุ่นคิดอยู่ตลอดการเดินทางมาที่นี่พ่อลุกขึ้นยืนแล้วเดินมาหาอาคินตบที่บ่าของลูกชายเบาๆแล้วชี้ให้ดูธรณีประตูไม้สักที่หนาและแข็งแรงเอ็งรู้ไหมว่าธรณีประตูเนี่ยนอกจากจะช่วยยึดเสาประตูให้มั่นคงแล้วคนโบราณเขายังเชื่อว่าเป็นที่สถิตของพระภูมิเจ้าที่เป็นเหมือนผู้ปกปักรักษาบ้านการเหยียบย่ำลงไปก็เหมือนการไม่ให้ความเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านไม่เคารพความสงบสุขของบ้านแต่ที่ลึกไปกว่านั้นธรณีประตูเนี่ยมันคือเส้นแบ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ระหว่างโลกภายนอกกับโลกภายในข้างนอกนั้นคือทุ่งนาป่าเขาหรือที่ทำงานของเองมันคือโลกแห่งการต่อสู้แข่งขันดิ้นรนแต่เมื่อใดเรากำลังจะก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามาในบ้านเรากำลังจะก้าวเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่งโลกของครอบครัวของความรักของการพักพิงอาคินยืนนิ่งฟังคำพูดของพ่อเหมือนกุญแจที่ค่อยๆไขเข้าไปในปมที่พันยุ่งอยู่ในใจของเขาพ่อมองลึกเข้าไปในดวงตาของลูกชายแล้วเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชุมชนริมน้ำแห่งนี้เมื่อครั้งที่พ่อยังเป็นเด็กหนุ่มแถวเนี้ยสมัยก่อนมีกำนันท่านหนึ่งแกเป็นคนเก่งมากเป็นที่นับหน้านับตาของคนทั้งตำบลเวลาอยู่ที่ศาลากลางบ้านหรือเวลาไกล่เกลี่ยเรื่องราวต่างๆแกจะเด็ดขาดและน่าเกรงขามมากใครๆก็เกรงกลัวบารมีของแกขณะที่พ่อเล่าอาคินรู้สึกเหมือนภาพตรงหน้าพร่าเพรื่อนไปชั่วขณะเขามองเห็นภาพเรือนไทยหลังใหญ่ของกำนันท่านนั้นตั้งตระหง่านอยู่ริมน้ำบรรยากาศรอบตัวเขาเปลี่ยนไปเป็นอดีตเขารู้สึกเหมือนตัวเองได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นเป็นผู้สังเกตการณ์ที่มองไม่เห็นอาคินเห็นภาพกำนันก้าวลงจากเรือด้วยท่าทางองอาจชาวบ้านยกมือไหว้กันทั่วกำนันเดินกลับบ้านด้วยสีหน้าเคร่งขรึมและเมื่อถึงเรือนของท่านก็ก้าวเท้าเหยียบธรณีประตูเสียงดังปังเข้าไปในบ้านโดยไม่แม้แต่จะก้มมองภาพตัดเข้ามาในบ้านภรรยาของกำนันยกพานน้ำเย็นมารับท่านก็ปัดมือออกอย่างไม่ใยดีแล้วตะคอกถามว่ากับข้าวเสร็จหรือยังลูกๆที่วิ่งเล่นกันอยู่ก็เงียบกริบแล้วหลบเข้ามุมห้องด้วยความหวาดกลัวกำนันเอาความหงุดหงิดจากเรื่องงานมาลงที่คนในบ้านเอาอำนาจที่ใช้ปกครองคนทั้งตำบลมาใช้ปกครองลูกเมียของตัวเองชาวบ้านเขากระซิบกัน
พอของอาคินดึงเขากลับมาว่ากำนันเป็นใหญ่เป็นโตนอกบ้านแต่ในบ้านกลับไม่มีความสุขเลยเพราะแกเหยียบธรณีประตูกลับบ้านทุกวันแกไม่เคยทิ้งอำนาจบารมีไว้ที่นอกชานเรือนเลยแม้แต่วันเดียวแกเอาหัวโขนของกำนันเข้ามาสวมในบ้านด้วยจนสุดท้ายภรรยาก็ล้มป่วยด้วยโรคซึมเศร้าลูกๆโตขึ้นก็หนีไปอยู่ที่อื่นทิ้งให้แกอยู่คนเดียวในบ้านหลังใหญ่ที่ว่างเปล่าพ่อจำได้ว่าเคยเห็นแกในบ้านปลายชีวิตนั่งเหม่อมองแม่น้ำอยู่คนเดียวที่ท่าน้ำแววตาของแกมันทั้งเศร้าและเต็มไปด้วยความเสียใจเหมือนแกเพิ่งเข้าใจในวันที่สายไปแล้วว่าบ้านไม่ใช่ศาลากลางและคนในครอบครัวไม่ใช่ลูกบ้านที่ต้องปกครองด้วยอำนาจแต่ต้องปกครองด้วยความรักและความเข้าใจอาคินหลับตาลงภาพของกำนันผู้โดดเดี่ยวซ้อนทับกับภาพของตัวเองที่นั่งอยู่ในคอนโดที่ว่างเปล่าเมื่อคืนนี้มันคือภาพเดียวกันเขานี่เองคือกำนันคนนั้นเขากำลังสวมหัวโขนของหัวหน้าทีมกลับบ้านทุกวันกำลังเหยียบธรณีประตูทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นและกำลังจะสร้างบ้านที่ว่างเปล่าของตัวเองขึ้นมาในไม่ช้าแล้วผมควรทำยังไงครับพ่ออาคินถามออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือเขารู้สึกละอายใจกับพฤติกรรมของตัวเองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพ่อมองลูกชายด้วยความเข้าใจมันยังไม่สายที่จะเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามธรณีประตูอย่างให้เกียรติพ่อมีวิธีที่คนโบราณเขาใช้เตือนสติตัวเองมันเรียบง่ายมากเขาเรียกมันว่าการถอดหัวโขนถอดหัวโขนใช่ก่อนที่เองจะก้าวเท้าเข้าบ้านในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นธรณีประตูไม้แบบนี้หรือเป็นแค่พื้นหน้าประตูคอนโดของเองก็ตามพ่ออยากให้เองหยุดนิ่งๆตรงนั้นสัก1 นาทีแล้วทำ3 อย่างนี้ 1. หายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกยาวๆปล่อยเอาความเครียดความกดดันความหงุดหงิดทั้งหมดจากที่ทำงานทิ้งมันไปกับลมหายใจนั้น 2. บอกกับตัวเองในใจว่าหัวโขนของหัวหน้าทีมเราจะวางมันไว้ตรงนี้ตัวตนที่ต้องสั่งการต้องควบคุมต้องเด็ดขาดทิ้งมันไว้หน้าประตูและ 3. หายใจเข้าอีกครั้งแล้วบอกกับตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังจะก้าวเข้าไปในฐานะสามีและพ่อนึกถึงใบหน้าของฟ้านึกถึงเสียงหัวเราะของต้นกล้าพ่อตบที่บ่าอาคินอีกครั้งทำพิธีกรรมเล็กๆนี้กับตัวเองทุกวันเพื่อเป็นการเตือนสติเพื่อเป็นการให้เกียรติเส้นแบ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นี้แล้วค่อยๆก้าวข้ามธรณีประตูนั้นเข้าไปเองจะพบว่าบรรยากาศในบ้านมันจะเปลี่ยนไปโดยที่เองไม่ต้องพูดอะไรสักคำอาคินอยู่ที่บ้านพ่อ2 วันเขาไม่ได้พยายามจะลากฟ้ากับลูกกลับกรุงเทพในทันทีแต่เขาใช้เวลาอยู่กับพวกเขาเงียบๆเขาช่วยพ่อทำงานไม้เขาเล่นกับลูกชายและเขามองภรรยาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปสายตาที่ไม่มีการประเมินหรือตัดสินเย็นวันอาทิตย์ก่อนกลับอาคินเดินไปหาฟ้าที่นั่งอยู่ริมท่าน้ำฟ้าพี่ขอโทษนะเขาพูดออกมาจากหัวใจพี่ขอโทษที่เอาหัวโขนจากที่ทำงานกลับมาบ้านทุกวันพี่เหยียบย่ำความรู้สึกของฟ้าและความสุขของบ้านเรามาตลอดพี่ขอโอกาสได้ไหมพี่จะเรียนรู้ที่จะเป็นสามีของฟ้าและพ่อของต้นกล้าให้ดีกว่านี้น้ำตาของฟ้าค่อยๆไหลออกมามันคือน้ำตาแห่งความโล่งใจที่เธอรอคอยมานานเธอพยักหน้ารับเบาๆฟ้าก็ต้องขอโทษที่บางทีฟ้าก็เหนื่อยจนลืมไปว่าพี่ก็คงเหนื่อยมาจากข้างนอกเหมือนกันการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นในเย็นวันจันทร์เมื่ออาคินกลับถึงหน้าประตูคอนโดของเขารู้สึกถึงความเครียดที่สะสมมาทั้งวันกำลังจะปะทุออกมาเหมือนเช่นเคยแต่แล้วเขาก็นึกถึงคำพูดของพ่อเขาหยุดเขายืนนิ่งอยู่หน้าประตูหลับตาลงหายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อยความหงุดหงิดทั้งหมดออกไปพร้อมลมหายใจเขาจินตนาการว่ากำลังถอดหัวโขนที่มองไม่เห็นออกจากศีรษะแล้ววางมันลงข้างๆประตูจากนั้นเขาก็หายใจเข้าอีกครั้งนึกถึงรอยยิ้มของฟ้าและต้นกล้าแล้วเขาก็ค่อยๆเปิดประตูและก้าวข้ามเข้าไป
ภาพแรกที่เขาเห็นคือฟ้าที่กำลังหัวเราะคิกคักกำลังต่อตัวต่ออยู่กับลูกชายบนพื้นของเล่นยังคงกระจายอยู่เต็มไปหมดเหมือนวันนั้นแต่ครั้งนี้อาคินไม่ได้เห็นความไม่มีประสิทธิภาพเขาเห็นความสุขเขายิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนเป็นรอยยิ้มที่ฟ้าไม่ได้เห็นมานานเขาเดินเข้าไปนั่งลงบนพื้นข้างพวกเขาแล้วพูดว่าพ่อกลับมาแล้วครับเล่นอะไรกันอยู่เอ่ยให้พ่อเล่นด้วยคนสิวินาทีนั้นเส้นแบ่งที่เกือบจะขาดสะบั้นได้รับการเยียวยาและถักทอขึ้นมาใหม่แข็งแรงกว่าเดิมอาคินได้เรียนรู้แล้วว่าพลังที่แท้จริงของผู้นำไม่ใช่การควบคุมทุกอย่างได้แต่คือรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะวางอำนาจนั้นลงธรณีประตูไม่ใช่เป็นเพียงแค่ไม้กั้นขวางแต่คือเส้นแบ่งศักดิ์สิทธิ์ระหว่างโลกภายนอกและโลกส่วนตัวเรื่องราวของอาคินได้สอนให้เรารู้ว่าการไม่เคารพเส้นแบ่งนี้อาจนำมาซึ่งการทำลายล้างความสัมพันธ์ที่งดงามที่สุดในชีวิตของเราได้ภูมิปัญญาของคนโบราณที่ว่าห้ามเหยียบธรณีประตูคือเครื่องเตือนสติให้เราถอดหัวโขนก่อนจะก้าวเข้ามาในบ้านให้เราทิ้งความเครียดอำนาจและอัตตาตัวตนจากโลกภายนอกไว้ตรงนั้นแล้วก้าวเข้ามาในบ้านด้วยหัวใจของความเป็นสามีภรรยาพ่อแม่หรือลูกเพราะบ้านไม่ใช่สนามรบให้เราใช้ต่อสู้หรือเวทีให้เราแสดงอำนาจแต่เป็นอ้อมกอดให้เราได้พักพิงและเยียวยาจากความเหนื่อยล้าทั้งปวงลองถามตัวเองในเย็นนี้นะคะก่อนที่คุณจะก้าวเท้าเข้าบ้านคุณได้ถอดหัวโขนของคุณแล้วหรือยังสำหรับวันนี้โบราณว่าไว้ต้องขอลาไปก่อนถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวให้กับคนที่คุณรักเพื่อส่งต่อปัญญานำทางชีวิตสวัสดีค่ะ